วัสดีค่ะทุกคน วันนี้แจ็คมีสูตรเค้กสูตรพิเศษมาฝากกันอีกเช่นเคย นั่นก็คือเค้กไข่ไต้หวันสูตรกะทิใบเตย เนื้อเค้กนุ่มเด้งหอมกลิ่นใบเตยผสมผสานกับความมันของกะทิไทยแท้ๆทำง่ายไม่ต้องใช้สารเสริม เหมาะสำหรับมือใหม่หัดอบ หรือใครที่อยากทำขนมอร่อยๆให้ครอบครัวทานในวันหยุดนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากการวอร์มเตา เราจะอบด้วยรองน้ำร้อน ดังนั้นจะใส่น้ำลงไปในถาด พร้อมกับการวอร์มเตาไปด้วยเลย เราจะอบที่อุณหภูมิ 150 องศาก็จะวอร์มเตาไว้ที่ 160 องศา เพื่อป้องกันไฟลดลง ขณะที่เราเปิดปิดเตา ต่อไปมาลงมือทำส่วนผสมกันเลย เริ่มจากการใส่น้ำมันอุ่นลงไป ตามด้วยกะทิอุ่น ไม่ต้องร้อนจัดนะคะ แค่อุ่นๆ จากนั้นเราก็จะร่อนแป้งลงไป ใช้เป็นแป้งเค้กและแป้งข้าวโพด ร่อนแป้งเค้กและแป้งข้าวโพดลงไปในส่วนผสม น้ำมันใช้เป็นน้ำมันพืช น้ำมันคาโนล่าหรือน้ำมันรำข้าวก็ได้ วันนี้จะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวค่ะ ส่วนกะทิจะใช้เป็นกะทิกล่อง เมื่อร่อนแป้งลงไปเสร็จแล้วจะใส่กลิ่นใบเตยและสีเขียวเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงามจะใช้สีเขียวแอปเปิลนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน คนส่วนผสมให้เข้ากันจนไม่เหลือเม็ดแป้ง เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วทยอยใส่ไข่แดงลงไป สูตรนี้ใช้ไข่แดง6ฟองจะทยอยใส่ลงไปทีละ2ฟอง แล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากัน เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็ใส่อีก2ฟองแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันเหมือนเดิม เข้ากันดีแล้วก็ใส่2ฟองที่เหลือตามด้วยเกลือ หรือเพื่อนๆจะใส่เกลือในขั้นตอนของการใส่แป้งก็ได้ค่ะ จากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมเนียน เมื่อได้ส่วนผสมที่เนียนดีแล้วเราก็จะพักเขาไว้ก่อน ต่อไปเราก็จะมาตีไข่ขาว เปิดสปีดความเร็วกลาง ตีไข่ขาวจนขึ้นฟองหยาบเล็กน้อย จากนั้นทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไปแจ็คแบ่งใส่น้ำตาลทราย3ครั้ง แต่ละครั้งก็ให้ห่างกันประมาณ 10-15 วินาที สูตรนี้แจ็คไม่ใช้ตัวช่วยอย่างน้ำมะนาวหรือครีมออฟพลาท่าแต่ว่าแจ็คใช้ไข่ขาวที่มีความเย็นจัดรวมถึงโถแจ็คนำไปแช่เย็นให้เย็นจัด ก็สามารถตีไข่ขาวให้ตั้งยอดได้เหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มั่นใจจะใส่น้ำมะนาวประมาณ1ช้อนชาก็ได้ตีไข่ขาวจนกระทั่งไข่ขาวมีลักษณะเป็นสีขาวนวลตั้งยอดอ่อนปานกลางสังเกตว่ายกขึ้นแล้วไม่หยดลงก็ใช้ได้แล้วค่ะจากนั้นจะตีต่อด้วยความเร็วต่ำอีกประมาณ30วินาทีเพื่อเป็นการตัดอากาศตักไข่ขาวส่วนหนึ่งมาผสมกับส่วนผสมของไข่แดงที่เราทำไว้จากนั้นใช้ไม้พายคนตะล่อมให้เข้ากันด้วยความเบามือเมื่อเข้ากันดีแล้วนำส่วนผสมเทกลับไปในชามไข่ขาวเดิมแล้วก็ใช้ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งเข้ากันดีแล้วก็นำไปเทใส่ถาดจะใช้เป็นถาดขนาด8คูณ8คูณ 2.5 นิ้วปูกระดาษรองอบให้สูงกว่าขอบถาดประมาณ1นิ้วใส่ส่วนผสมลงไปได้ทั้งหมดเกลี่ยส่วนผสมให้ทั่วขอเบาๆเพื่อไล่อากาศจากนั้นก็นำเข้าเตาอบได้เลยเราจะอบ2ช่วงเวลาช่วงแรกอบด้วยอุณหภูมิ150องศาใช้เวลา30นาทีใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมอบรองน้ำโดยวางไว้ชั้นล่างของเตาอบเมื่อครบ30นาทีแจ็คปรับไฟลดลงมาเหลือ110องศาโดยการแง้มเตาออกมาเล็กน้อยเพื่อระบายความร้อนแล้วก็ปรับความร้อนลงเหลือ110องศาอบต่ออีกประมาณ40นาทีเมื่อครบเวลาแล้วก็นำเค้กออกจากเตายกถาดเค้กออกจากถาดน้ำแล้วก็ยกเค้กออกจากพิมพ์เอากระดาษออกเพื่อระบายความร้อนจากนั้นพักไว้ให้อุ่นๆ
เค้กไข่ไต้หวันทานตอนอุ่นๆอร่อยมากค่ะหอมใบเตยหอมกะทิมันๆเนื้อเค้กนุ่มเด้งมากๆใครที่ชอบเค้กนุ่มๆเด้งๆแบบนี้ต้องลองทำสูตรนี้เลยนะคะสูตรเค้กง่ายๆมือใหม่ก็หัดทำได้ค่ะเค้กไข่ไต้หวันสูตรเค้กโฮมเมดเป็นสูตรเค้กที่ไม่ใส่สารเสริมเนื้อเค้กนุ่มมากๆการันตีเลยค่ะหอมอร่อยทำง่ายมากๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองทำกันดูได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะถ้าชอบคลิปนี้ของ Easy Food by ชยาก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ